ไข่ดองน้ำปลากวนเนื้อฉ่ำๆสูตรเด็ดของพี่วานใครได้กินต้องรักต้องหลงทุกลายเคล็ดลับคือการดองปูนานกว่า20ชั่วโมงจนได้ไข่ปูที่แน่นนึบไร้กลิ่นคาวน้ำดองซึมเข้าเนื้อหอมหวานกลมกล่อมจะกินตรงไหนแบบไหนก็อร่อยจะตักไข่ไปเลยเน้นๆหรือจะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรมะนาวแท้ก็ฟินไม่แพ้กันเลยจ้าใครอยากพิสูจน์ความเด็ดตามมาได้เลยที่อ่าวตะเกียบซีฟู้ดหัวหินไปกันเลย